วัสดีเพื่อนๆวันนี้เราก็เป็นภาพเก่าตั้งแต่เมษา2569ซึ่งเราก็ไปที่สุรินทร์ตอนเดือนเมษายนรู้สึกว่ามันจะมีอากาศร้อนมาก เราก็ได้ดูบริเวณภายในบ้านมันก็มีบ่อน้ำเลี้ยงปลาสวายแล้วก็ปลูกผักปลูกหญ้าอยู่แต่แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งฝนก็ตกลงมาลมแรงมากทำให้บ้านที่อยู่อาศัยที่อยู่ที่สุรินทร์หลังคาเปิดก็ทำให้เป็นเรื่องเศร้าสำหรับครอบครัวนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ลมได้พัดหลังคาไปเกือบครึ่งหลังเป็นพายุฤดูร้อนช่วงเมษายนซึ่งก็ทำให้ลูกหลานที่อยู่นั้นกลัวฝนตกฟ้าร้องซะเป็นเดือนเลยก็น่าสงสารอันนี้คือภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจถึงจะมีการระวังแล้วแต่มันก็เกิดได้ทุกระยะอันนี้คือภัยที่เรานึกไม่ถึงคิดไม่ถึงก็ทำให้ต้นกล้วยต่างๆหักโค่นเราก็เลยต้องมีการซ่อมแซมบ้านหลังจากนั้นเราก็ต้องรอการช่วยเหลือจากรัฐบาลและคลิปนี้ก็คงจะฝากเอาไว้แค่นี้หลังจากที่เราซ่อมบ้านเสร็จเราก็อยู่ได้และวันรุ่งขึ้นมันก็เป็นฟ้าใหม่บ้านใหม่ก็ทำให้เกิดมีความสุขอีกเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากเอาไว้แค่นี้นะคะจากการไปอยู่ที่สุรินทร์เมื่อเดือนเมษายนพศ2569ขอสวัสดีนะคะจากสาธุชาแนลสวัสดีค่ะและขอบคุณที่ติดตาม